โอ้ยนี่ไปเจอร้านนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อนเขาแนะนำมาบอกที่นี่ก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีแล้วก็บรรยากาศนี่ยอดเยี่ยม โอ้โหยอดอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยตำซั่วตำนู่นตำนี่โอเคหลากหลายตำก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟหมูปิ้งนี่เป็นแบบนี้ก๋วยเตี๋ยว55 บาทมีนี่ด้วยเฮ้ยจุ้นเป๋าว้าวอันนั้นก็น่ากินอันนี้ด้วยบะหมี่หยกทั้ง3ก้อนจัดไปปุ๋ยใช้ของเราไปหนึ่งเป็นไปเลยนี่ที่ว่าด้วยจุดโอ้ยจุดโอ้ยจุดโอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหวันนี้ตั้งโต๊ะนะครับพามาร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับน้องหยองบอกว่าจะพามากินอาหารร้านนี้นะครับอยู่หทัยราช 34/2มันใช่ร้านลับเหรอเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นไอ้หยองเลยครับเฮ้ยสวัสดีพี่อะไรอ่ะสวัสดีครับพี่หยองอะไรมึงทำอะไรนู้นน่ะร้านลับไหมนี่คือร้านลับเหรอลับอยู่นี้เนี่ยพี่ต้องมุดเข้าไปตรงนี้ไหนเข้าไปดูดิมุดเข้าไปประมาณล้อเล่นมารอพี่เฉยนี่ร้านมันอยู่ตรงนี้โอ้โหกูนี่ใจหายกูเดินมานี่ว่าโดนจี้เอ้าก็พี่บอกอยากได้ฟิลร้านลับเราก็เอาร้านลับมาร้านลับโอ้ยมันลับไปอ้าวพี่ทำไรอ่ะดูประมูลพระบิ๊กบูมคลองเตยพามากินมานอนเล่นอะไรเดี๋ยวใช่เรื่องไหมเนี่ยประมูลพระนี่คนดูกันเป็นพันเลยอันนั้นเรื่องของพระไม่ได้เกี่ยวพามากินก๋วยเตี๋ยวอ้าวก็กินดิไปกินพี่จะมานอนอะไรตรงนี้แล้วมันใช่ที่นอนที่ไหนแล้วนอนไปนอนบ้านนู้นเขาทำนี่เขาทำให้นอนนี่พี่โจจะบ้าเหรอไม่เห็นแล้วเขาเป็นรูปหัวใจเขาทำให้คู่รักนั่งสวีทหวานแหววแล้วก็มีป้ายร้านเขานี่ยังไงที่นี่อะไรอร่อยก๋วยเตี๋ยวสิพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือหิมนาอันนี้นาอันนี้หิมหิมแปลว่าผู้ชายไงไม่ใช่หิมภาษาอังกฤษหิมนี่คือริมริมนาก็คือก๋วยเตี๋ยวริมนานี่แหละพูดตามตรงที่นี่อะไรเขาดังเขามีหลายเมนูนะก๋วยเตี๋ยวนี่แน่นอนนอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วเนี่ยเนื้อหมูก็ยังแปลกนะที่อื่นจะเป็นหมูธรรมดาที่นี่เป็นหมูเป็นมะเร็งกูรู้แล้วมันทำเก้าอี้ไว้อย่างนี้ทำไมเอาไว้เวลาโกรธเมียไม่ใช่หมายความว่ามีหมูสไลด์สำหรับคนที่ชอบแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ได้ต้มยำหรืออีกหนึ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มแซ่บเล้งเห็นไหมแซ่บมาอยากกินปลาทูอยากกินพี่ไม่เป็นแม่กองวะพี่มาทำไมจะบ้าหรือไงนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีเหรอพี่เป็นเล่นมีแล้วชื่อเมนูโคตรแปลกคือข้าวแมวแล้วหมาอย่างกูแดกได้ไหมเดี๋ยวว่าจะหมาเลยหมูก็แดกเป็นเพื่อนพี่และนอกจากข้าวแมวแล้วเนี่ยเมนูทานเล่นหมูสเต๊ะลูกชิ้นปิ้งก็มีแล้วก็เมนูส้มตำสำหรับสาวๆที่ชอบของแซ่บของเผ็ดโอเคไม่ต้องสั่งนะเอาเรา2คนไปก็แซ่บเผ็ดพอแล้วต้องอย่างนั้นสิโอเคพร้อมไหมพร้อมสิจ๊ะงั้นเรากลับเถอะไปกินก่อนกินของเขาก่อนมาถึงมึงเล่ามากูรู้หมดแล้วเนี่ยกูมีอะไรอยากรู้แล้วรู้แต่ว่ายังไม่ได้ลิ้มลองโอเคไปบานโอ้โหเป็นไงพี่สุโก้ยอ่ะบอกแล้ววิวหลักล้านค่าอาหารหลักหมื่นแสนฝ่าหมายถึงทั้งร้านเนี่ยเอาตรงนี้ได้ไหมอันนี้ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลยเหมือนนั่งห้อยขาเลยอะฟิลแบบนั่งห้อยขาไปได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยนี่ไปเจอร้านนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อนเขาแนะนำมาบอกที่นี่ก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีแล้วก็บรรยากาศนี่ยอดเยี่ยมสุดยอดอ่ะมันมีกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติกับท้องทุ่งนาที่สีเขียวนี่กำลังจะออกรวงอันนี้ก็นั่งแบบขันโตกขันโตกหน่อยจะได้ฟิลแบบนั่งโอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ยส้มตำซั่วตำนู่นตำนี่โอเคหลากหลายตำก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟหมูปิ้งนี่เป็นแบบนี้ก๋วยเตี๋ยว55 บาทราคาพอฟัดพอเวียงก๋วยเตี๋ยวเรือหมูสไลด์75นี่นะเนื้อสไลด์85มีนี่ด้วยเฮ้ยจุ้นเป๋าเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับผม ชุดละ495โอ้โหนั่งกินกุ้ง นะบรรยากาศริมท้องทุ่งนา แต่เรามาวันนี้ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งอาหารนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับคุณน้องค ส รับ วัสดีครับ ครับ สบายดีไหมครับ พี่รู้จักเขาเหรอ ไม่รู้ก็เห็นมึงสวัสดีก็สวัสดีด้วย เราคนไทยมารยาทดี อ๋อให้เขียนเลยติ๊กเลยโอเค เขียนเลย ใบใหญ่เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มีเมนูส้มตำด้วยครับ แล้วก็มีหมูสะเต๊ะเป็นใบเล็กครับผม โอเคครับ นี่อันนี้ด้วย อันนั้นก็น่ากินอันนี้ด้วย แถมอันนี้อีกหน่อย เส้นลวกเหรอมันต้องมีเส้นด้วยเอาบะหมี่ลวกบะหมี่หยกสัก3 ก้อนจัดไปป่วยใช้กับเอาไปหนึ่งเกี่ยวกับเลยนี่ที่ว่าป่วยเอาไม่กินนะเริ่มสองเลยเล็กจุดโอ้ยจุดโอ้ยจุดโอ้ยอะไรอ่ะ มึงเมากันจ้าเหรอมึงกินเยอะขนาดเนี้ย เขียนว่ามีขีดทุกช่อ เย ง อะ เลย ไปกินไม่ไหว เยอะไปนะ ช่ เอา วง แบบ นี้ช่วงเฮลตี้กินคีน ก็เห็นมันน่ากินนะไม่รู้ว่าอะไรมันน่ากิน ไหวไหมเนี่ย หมดเลยก็ลองดูลอง เอากินเอา เอาว้าว มาแล้ว อันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็ม เมน ลองสิ ไงพี่ เฮ้ยแม่ครัวคนอีสานแน่นอนรสชาติแบบเนี้ย อืม โอ้รสชาติจัดเนี่ยเห็นไหมใส่มะนาวทั้งเปลือกนี่เวลาตำเนี่ยหอมไม่ได้บีบแล้วทิ้งเนี่ยตำไปทั้งเปลือกได้กลิ่นของเปลือกมะนาว ใช่ ว้าว นี่คือ หมูสะเต๊ะค่ะ ไอ้ยะที่ถึงตอนเรียนดาราสมุทร ทำไมอะพี่ หาดหลุมโอ้โหมาแล้วอหย่าง เส้นเล็กหมูสไลด์ เส้นเล็กหมูสไลด์ เฮ้ย อ้าวพี่นี่ก๋วยเตี๋ยวเล้งเอาละ เฮ้ยหมูแท้อร่อยมาก จริงเหรอ นุ่ม ขออนุญาตลองครับ อร่อยมาก นุ่มไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้นุ่มเป็นไงเราเห็นแมวเราก็เลยสั่งข้าวผัดปลาทูแมว พิเศษยังไงครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเขาคลุกข้าวให้แมว แล้วพอดีคนมาข้าวเขาหมดเขาเลยเอาข้าวแมวให้ลูกค้าแดกแล้วก็คิดเงิน ก็เลยได้เมนูขึ้นมาข้าวแมว เป็นตุกเป็นตะ กูไม่เชื่อเลยสักคำหนึ่งที่มึงพูดออกมาเนี่ย หมูสะเต๊ะต้องมีนี่อาเจก อุจาดโอ้โหนี่ผมซ้อนคุณเป็นกรอก โอ้ เลยโอ้โหพวกเราไม่ยอมกันเลยจริง อาจารย์ ๆเฮ้ยเทียมเจียวให้น้อยอ่ะ ปกติเราพกเองพี่ เอาลูกค้าเข้ามาเลยดีกว่า โอเค ไหน ขอบคุณกระเทียมเจียว หอมเจียว เอาสิ มา อะไร ดิ ให้น้อยใช่ไหมไม่เคยหวั่นแม้วันมาม่า โอ้โหนี่ มาดิ เอาดิ มาดิ อันนี้ ถาดเข้าไปดิถาดเข้าไปดิเอาดิมาดิ มา เพิ่มรสชาติ เฮ้ย และความหอม มาอีกแล้ว ยังไม่หมดเลยเหรอเนี่ยตายแล้วเอ้าอันนี้อะไรครับ เป็นขนมจีนใช่ไหมชุดเล็กใช่ไหมอ๋อมาเป็นชุดเลยนี่นะเสิร์ฟแบบจานสังกะสีแบบสมัยก่อน อื้อหือ มาพร้อมชุดผักด้วย มาก๋วยเตี๋ยวอื้อหือนี่ เด็กขออนุญาต หอมเจียวเยอะๆนี่สุดยอดกระเทียมเจียวหนักๆเนี่ย มาใครที่ชอบความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะหรือว่าใครที่ชอบแบบแปลกๆเนี่ยเล้งเอาขออนุญาตชิมนะ เดี๋ยวตั้งเอาขายจ่าๆเลยนี่จ่าๆเนี่ย กะเลย เป็นไง ร้อน น่าจะแซ่บมากเลย แซ่บ กูดูสีแล้วแบบ จิกจัดแม่น้ำซุปเขาแจ๋ว อื้อหือ ลอง หมู อันนี้ เด้ง หมูสไลด์ นุ่ม ก๋วยเตี๋ยวหมูสไลด์ไปไงปกติที่อื่นเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาอันนี้หมูเราเนี่ยสไลด์ตั้งแต่หน้าร้านถึงหลังร้าน ตาบอดเลย อ๋อคือหมูสไลด์แบบให้บางเป็นแผ่น ใช่เหมือนพวกร้านอาหารญี่ปุ่นอะ ประมาณฟิลชาบูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่ามีความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็รสจัดเข้มข้นได้กลิ่นหอมกระเทียมเจียวหอมเจียวกรุบนิดอ่ะหยุดทำไมอ่ะ กำลังเล็งข้าวแมวบรรยากาศเหมือนข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือมาแล้วสั่งแล้วก็ต้องลองข้าวแมวดู ข้าวแมวนี่หมากินได้ใช่ไหม
อย่าว่าแต่หมาในหมูก็กินทุกคนนี่นะฮะโดยรวมแล้วจากที่สายตาเห็นเนี่ยน่าจะเป็นข้าวผัดคลุกกับน้ำพริกนะฮะมีหอมแดงมีพริกขี้หนูซอยมีผักชีต้นหอมแดกเลยแล้วกันนะ เป็นไง ข้าวแมว เขาต้องเอาปลาทูนี่มาคลุกด้วย ถูกต้อง แล้วก็ไข่ ในข้าวก็มีเนื้อปลาทูอยู่แล้วเป็นไงฮะความหอมตาเลือกเลยตาเลือกเลยอร่อยนะพี่นะแปลกดี แปลกเพราะอร่อยมาก รสชาติมันกลมกล่อมมากนะ อืม มันขาดอย่างเดียวพี่มีกระเทียมเจียวโรยหน้าสักนิดมันจะอร่อยเลยนะแน่ความหอมของกระเทียมเข้าไปด้วยนี่ โอ้โห โอ้ยกระเทียมเจียวกินกับอะไรก็อร่อย หอมเสียใจ หอมน้อยใจ หอม ก็ บอก ต้องจัดให้หอมบ้าง กินคู่ด้วยโอ้โห หอมกระเทียมโรยลงเป็นนิดละสักกิ่งจาน โอ้โหนี่กรอบกรอบๆกรุบ ลองเลย ๆโอ้โหพริก มีพริกด้วย พริกไม่ถูกกับฝรั่ง เอาไม่ถูกฝรั่งครับผมนะ กรุบกรุบกรุบกระเทียมหอมเจียว เพิ่มความกรอบของหอมเจียวเพิ่มความหอมของกระเทียมเจียว เด็ด เข้า ว่ะ ไปอีกหนึ่งเมนูสั่งมาพี่ ไม่อย่างอ่ะ ขนมจีน อ่า อันดับแรกนะฮะเราก็ตักขนมจีนมา ลืมจับ อันนี้คือน้ำยากะทินะใช่ไหม ใช่ น่าจะใช่โรยไปอย่างงี้มัดอย่างงี้ยัดเลย เป็นไงล่ะเฮ้ยอร่อยล้มโต๊ะ อร่อยฮะอร่อยพี่ต้องลองเลย อร่อยกินให้หมดดิ ฮะเยอะไปอะเดี๋ยวเป็นไงพี่เป็นไง ถึงกับไปกันไม่รอดเลยที เป็น เดียว ไงบอกแล้ว ถึงก็จุกลิ้นคุยเลยทีเดียว ปรีวลิ้นขรุ่ยอะไรกันตอนนี้จะมาผิวอะไรกัน โอ้โหแต่ว่าถือว่าเด็ด เด็ดไหมพี่ ร้านลับ ไทยลาด แน่นอน ทิมนาก๋วยเตี๋ยวเรือขากลับนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ทำไมอ่ะ เดินมาจุกก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วย ถ้ารักเราก็กดแชร์ด้วย เขารักพี่หรือเปล่า ไม่รู้เรื่องของเขา แล้วก็ไปดูทาง Facebook ได้ ครับ เอาละครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ